สวัสดีค่ะหมออ้อนะคะวันนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับภาวะการขาดสารอาหารนะคะ9ข้อนะคะที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายของคุณเริ่มขาดสารอาหารแล้วนะคะข้อแรกนะคะก็คือผิวหนังนะคะมีอาการอักเสบคันขุยแตกแห้งนะคะแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะโดยเฉพาะถ้าร่างกายคุณขาดวิตามินเอคุณจะมีอาการตรงนี้ที่เด่นเลยนะคะข้อที่2นะคะก็คืออาการผมไม่เงานะคะผมไม่เงางามนะคะอาจจะเกิดจากการที่ขาดวิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิดนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าผมคุณเปราะบางนะคะหลุดร่วงได้ง่ายนะคะอาการข้อที่3ก็คืออาการท้องผูกเกิดจากการที่คุณอาจจะได้รับสารอาหารที่มีไฟเบอร์น้อยเกินไปนะคะซึ่งถ้าเรามีอาการท้องผูกอันนี้เป็นข้อเสียนะคะร่างกายเราจะต้องขับถ่ายนะคะสารพิษของเสียออกทุกวันเมื่อใดก็ตามที่เรามีอาการท้องผูกของเสียต่างๆเหล่านั้นจะถูกดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกายนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการท้องผูกเนี่ยบางคนก็จะมีอาการมาด้วยอาการแบบไม่สบายบ่อยท้องอืดง่ายไข้บ่อยก็เป็นไปได้นะคะข้อที่3ก็คือจะมีอาการผายลมบ่อยนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากการที่คุณได้รับปริมาณไฟเบอร์ที่รวดเร็วเกินไปนะคะหรือว่ากินอาหารไฟเบอร์ในปริมาณที่มากเกินกว่าความต้องการของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเลยเป็นตัวบอกว่าเราไม่สามารถที่จะกินอาหารอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปแต่อย่าให้ร่างกายขาดนะคะข้อต่อไปข้อที่5นะคะอาการข้อต่อมีอาการเสียงดังนะคะแล้วก็มีอาการปวดข้อต่ออันนี้อาจจะเกิดจากการที่คุณขาดตัวไขมันที่ดีที่เรียกว่าโอเมก้า3นะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเอ็นข้อต่อนะคะบางทีลุกขึ้นมาแล้วก็กึกกึกเสียงดังกึกกึกนะคะแต่บางคนก็จะไปคิดว่าเป็นอาการข้อเข่าเสื่อมแต่จริงๆอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายคุณขาดไขมันดีก็ได้นะคะอาการข้อที่6ก็คือนะคะจะเป็นอาการของคนผู้ชายนะคะก็คือมีอาการมีบุตรยากนะคะก็คือภาวะสเปิร์มต่ำนะคะคนที่ร่างกายขาดวิตามินซีนะคะในผู้ชายอาจจะทำให้คุณมีภาวะตัวสเปิร์มในปริมาณที่ลดต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลก็คือทานอาหารจำพวกที่เป็นวิตามินซีสูงๆนะคะหรือบางครั้งคุณอาจจะต้องใช้วิตามินช่วยนะคะวิตามินเสริมช่วยนะคะข้อต่อไปข้อที่7นะคะมีอาการหัวใจเต้นผิดปกตินะคะอันนี้อาจจะเกิดจากการขาดแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะหรือแมกนีเซียมนะคะซึ่งอาหารที่มีปริมาณแมกนีเซียมสูงๆก็ได้แก่เมล็ดทานตะวันนะคะเมล็ดฟักทองนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะหรือเป็นพวกผักโขมเพราะฉะนั้นอาหารกลุ่มต่างๆเหล่านี้เห็นไหมเวลาเราไปในร้านอาหารที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเขาก็จะมีอาหารพวกนี้จำหน่ายให้เราเคี้ยวให้เราทานแต่ทานมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะทานในปริมาณที่เหมาะสมตามที่บรรจุภัณฑ์เนี่ยกำหนดร้อยละที่เราต้องการทานเขาจะบอกเราเลยว่าถ้ากินเท่านี้ได้แคลอรี่เท่านี้ปริมาณมันมีมากน้อยแค่ไหนจำไว้เลยว่าไม่ว่าจะทานวิตามินมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีขาดก็ไม่ได้นะคะต้องได้รับปริมาณที่เหมาะสมเพราะนั้นบางคนรู้สึกว่ากินวิตามินนะคะหรือกินอาหารซ้ำๆเดิมพยายามเปลี่ยนอาหารแล้วก็เวียนอาหารบ้างนะคะโอเคนะคะข้อต่อไปก็คืออาการปวดเหงือกนะคะข้อที่8นะคะก็จะมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบได้ง่ายนะคะหรือว่าเลือดออกตามไรฟันนะคะนี่ก็เป็นอาการบ่งบอกถึงอาการขาดวิตามินละ โดยเฉพาะวิตามิน B นะคะก็อาจจะทำให้เกิดพวกปากนกกระจอกวิตามิน C ก็เกิดเลือดออกตามไรฟันนะคะข้อสุดท้ายข้อ9ก็คือถ้ามีอาการเริ่มลืมแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณขาดวิตามิน B นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับดรนุจรินชาแนลนะคะสำหรับคลิปดีๆที่หมออ้ออยากแบ่งปันนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะพอให้ทุกคนมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ไปปฏิบัติกับตัวเองได้สวัสดีนะคะ